แมงกะพรุนพี่น้องอืมอืมสดสดอืมมาพี่น้องแปะซะพี่น้องเอ้ยปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยแปะซะน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวตัดของเฮาแมงกะพรุนอืมกรอบเป็นกรอบอืมอืมคลิปบางส่วนอาจจะตัดนะพี่น้องเด้อมันยำโดนอืมถ้าว่าตัดกับ20 นาทีพุ่นละอืมอืมหัวแข้งอืมหัวแข้งคือกรอบมากกับน้ำจิ้มซีฟู้ดถั่วตัดของเรามาอืมครับอืมสุดยอดปลาหมึกจ้าขึ้นสายน้ำแน่ขับปุ่นน้ำซีฟู้ดบุกถั่วตัดลงไปยองเด้งไปอืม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 กุ้งอืมแบบแซ่บอืมอืมหอยแครงนี่ไม่ต้องพูดถึงสดบ่แซ่บบ่กินผักสลัดนี่ก็ต้องสดใส่ปุ๋ยขี้งวดเท่านั้นว่านั่นเถอะผักซี่ก็ต้องเป็นผักซี่ออร์แกนิกย่างลงไปหอยแครงกับตัวใหญ่ๆปึ่งๆอืมน้ำจิ้มทั่วตัดผู้ใดอยากกินกะอยากกินพี่น้องอ่ะหย่อลงไปเลยอืมอืมดับอืมมึงกับพุ่นอืมอืม
ให้บอกไอเป็นปอบกุ้งคือแบบว่าผู้ใดพิการห่อเนี่ยก็จิ้มกินได้แต่ว่าห่อมันก็จะได้ฟิลแบบปลาสะแปะสะบ้านเฮาวันนั้นเถอะเคยกินบ่แปะสะเอาแค่ลงไปเลยซื้อหอยแข้งนี่เรียกตะดวงตัวบางมื้อก็เน่าบางมื้อก็สดแต่ว่าตลาดอุดมสุขนี่สดต้องขออภัยเมนูนี่เป็นเมนูสวดรวดต้องสกปรกนิดนึงมันจึงสิแซ่บให้คุณต้องเป็นแมงกะพรุนมหาชัยกรอบถ้าเสียงดังจอบจับกับขออภัยเพราะว่าที่บ้านน่ะ บ่ได้เน้นมารยาทนะบ่ได้เน้นมารยาทในการกินข้าวแดกไปเลยหย่ำไปโลดแนวเดี๋ยวมันแสบแต่ว่าอาจสิบ่จุบบ่จับปานใดแล้วแต่คนมักที่บ้านไม่ได้เน้นเรื่องมารยาทว้าวแม่มึงเอ้ยเนี่ยที่บ้านไม่ได้เน้นเรื่องมารยาทกินได้เลยว่าตะบะตายเนี่ยบ่คงบ่ฮอแล้ว
ไปเฮ็ดกินรวดปีใหม่พี่น้องปีใหม่ปีเก่ากินได้เบิดละเออบ่โซบ่ซาแล้วซ้ำนี่